ครับนี่ครับนี่ของใหม่แต่นี่ของเก่าเนี่ยมันอยู่ที่ใกล้เคียงกันเลยนี่ของเก่าที่เขามีปัญหาเพี้ยลงครับดูครับดูเก่าดูใหม่ครับเปรียบเทียบชัดเจนครับนี่บอกพี่น้องได้เลยครับใบมะกรูดแตกยอดใหม่ทั้งต้นเลยสุดยอดมากครับ